นี่ครับนี่ครับสปอนเซอร์รายใหญ่ครับของอาคิมครับมาเซบูลูกิงแกรงมาเซบูลูกิงแกรงอันนี้คนขับรถยอดจริงเขาแข่งตะกั่วแตงเนี่ยไม่ใช่แข่งหอยนะใช่ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะตอนนี้กี่พันตัวแล้วครับที่ขายไปได้ตอนนี้ประมาณเกือบ200แล้วครับเกือบ200นะมาโอ้ชัดเจนนะชัดเจนนะครับชัดเจนเลยครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับผมนี่บังตัสกับที่ตัวไรครับพากิมหอยแกรงมา อันนี้คุณเคยแข่งวะเนี่ยยังไม่เคยแข่งครั้งแรกคุณเอามาตัวเดียวคิดวันนี้มีกี่ตัวนะบังประมาณตั้งไว้400 400ใช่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 คิดว่าจะได้แชมป์ไหม1 ใน 400โอ้โหไม่ต้องถามไม่เห็นว่าบอกมาว่ามานอนยังไงแล้วดูอาก่อนนอนเขาอ่านไว้ไงจำไม่ได้แล้วมีสิ่งแวดล้อมอ่ะจำว่าอะไรยังเตะอะไรมูตูนะ